อ้าวบักหำนั่งสบายใจแต่เศร้าแท้ จิบกาแฟกับบรรยากาศย่ำเศร้าๆครับยาย เอาสอยท่องอยู่ข้อไปใส่แล้วมือนี่คือบ่เห็นล่ะ ขายแล้วครับยาย นั่นกูว่าแล้วซื้อมาได้บ่โดนดอกคือมึงน่ะบ่เป็นตะมังตะมีน้ำเขาดอก ผมสิขายหรือสิซื้อมันก็เรื่องของผมเด้ครับยายผมบ่ใส่เงินน้ำเจ้าเด้ครับยาย คือปากเก่งแท้น้อ เจ้านั่นละปากดีหนีก็หนีเด้อก่อนสิบ่มีแขวไว้ย่ำเขา